ถ้าพูดถึงตุ๊กตาหมีเนี่ยแน่นอนว่าใครๆก็ชอบนะครับเพราะมันเนี่ยทั้งน่ารักน่ากอดเหมือนกับ SCP-1048 ตัวนี้ที่ดูแล้วเนี่ยเป็นมิตรแบบสุดๆไปเลยมันอยู่ในคลาสเซฟนะครับ SCP-1048 เนี่ยได้รับอนุญาตให้เดินไปไหนมาไหนในศูนย์กักกันไซต์24ได้แบบตามใจชอบเพราะมันเนี่ยไม่อันตรายและการเล่นกับมันเนี่ยก็ทำให้เจ้าหน้าที่อารมณ์ดีขึ้นด้วยนี่เป็นข้อมูลที่ถูกลบหลังจากที่มันได้เผยท่าแท้นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเราไม่รู้ว่ามันมีความสามารถขนาดไหนใครจะไม่รู้ว่าตอนนี้ไอ้หมีบ้าตัวนี้กี่ตัวแล้ว SCP-1048 เป็นตุ๊กตาหมีตัวเล็กนะครับที่มีความสูงอยู่ประมาณ33เซนติเมตรจากการทดสอบนะครับผมเช็คภายในของมันเนี่ยทำให้รู้ว่าข้างในของมันเนี่ยก็คือแบบเป็นหมีธรรมดาปกติทั่วไปนะครับข้างในนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเลยก็มีแค่ใยผ้าทั่วไปเนี่ยแหละแต่ว่าไอ้เจ้า SCP-1048 เนี่ยมันสามารถขยับตัวได้และก็เดินเองได้ด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยมันสามารถสื่อสารแบบภาษามือง่ายๆได้นะครับอย่างเช่นแบบโยกหัวขยับมือขยับขาอะไรอย่างนี้นะครับมันเนี่ยชอบแสดงท่าทางน่ารักกับคนอื่นๆโดยปกติแล้วเนี่ยคือมันเนี่ยจะชอบเข้าไปแบบกอดขาบางทีมันก็แบบเต้นรำหรือกระโดดเฉยๆอะไรแบบนี้คือแบบทำให้ตัวเองดูน่ารักอ่ะแถมยังชอบวาดรูปแบบเด็กๆให้กับพาโลงอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวที่แบบเป็นมิตรสุดๆเลยส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนในองค์กรนะครับก็ค่อนข้างที่จะชอบ SCP-1048 กันนะครับและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกว่ามันเนี่ยน่ารักน่าเอ็นดูแม้แต่นักโทษคลาส D เองเนี่ยก็ยังชอบ SCP-1048 ตัวนี้เหมือนกันโดยทางองค์กรเนี่ยเขาบอกว่ามันเนี่ยเป็นตุ๊กตาที่ไม่สามารถคุยได้นะครับสมมุติเราจะถามมันว่าเอ้ยมาจากไหนเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยมันก็จะแบบตอบไม่ได้นะครับตอบได้แค่แบบคำถามง่ายๆอย่างเช่นว่าใช่หรือไม่แค่นั้นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นเราถามมันว่าง่วงยังแล้วมันก็แบบสายหัวว่าแบบยังไม่ง่วงอะไรประมาณนี้แต่ก็เป็นที่น่าสงสัยในองค์กรบางกลุ่มนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่รู้นะครับว่ามันเนี่ยแกล้งแอปอธิบายไม่เป็นหรือเปล่าหรือแค่แบบไม่อยากบอกข้อมูลตัวเองมาแค่นั้นเองนะครับว่ามันเนี่ยมาจากที่ไหนเพราะเขาบอกว่ามันเนี่ยวาดรูปได้แต่ว่าทำไมถึงอธิบายไม่ได้ล่ะวาดแต่รูปน่ารักอย่างเดียวเลยทำให้เกิดข้อสงสัยว่ามันเนี่ยกำลังปกปิดอะไรอยู่หลังจากที่ได้เก็บมันมาไว้ในองค์กรได้ประมาณ7 เดือนนะครับมันก็เริ่มค่อยๆเผยท่าแท้ออกมาเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆมันแอบสร้างตัวเรียนแบบตัวมันเองแบบหยาบๆโดยที่ไม่มีใครรู้ว่ามันเนี่ยแอบสร้างไว้ตอนไหนดร.คาร์เวอร์เชื่อว่าก่อนหน้านี้ที่มีพฤติกรรมที่ทำตัวน่ารักของมันเนี่ยคือการหลอกให้ทุกคนเนี่ยตายใจเพื่อหาโอกาสเก็บวัตถุดิบเท่านั้นที่เห็นกันในองค์กรนะครับมันเนี่ยได้สร้างมาแล้วทั้งหมด3 ตัวด้วยกันซึ่งพวกเขาเนี่ยได้ตั้งชื่อไว้ว่า SCP-1048A B และ C พวกมันเนี่ยมีพฤติกรรมที่แตกต่างจาก SCP-1048 อย่างมากทั้ง3รหัสนี้มีพฤติกรรมที่โหดร้ายกับมนุษย์มากโดยแต่ละตัวเนี่ยเขาก็ปกปิดวันที่แล้วก็ปีพศไว้นะครับว่าเจอในวันไหนบ้างแต่ว่าก็น่าจะเจอในระยะที่แบบใกล้เคียงกันนะครับโดย SCP-1048A เนี่ยถูกพบเจอเนี่ยตัวแรกนะครับมันเนี่ยเดินอยู่ในไซส์24กับ SCP-1048 นะครับตีคู่กันมาเลยมีลักษณะเนี่ยเป็นตุ๊กตาหมีรูปร่างเหมือนกับ SCP-1048 เป๊ะเลยนะครับแต่ว่าทั้งตัวของมันเนี่ยทำมาจากใบหูของคนครับมีคนบอกว่าเห็น SCP-1048 เนี่ยกำลังพาเจ้า SCP-1048A เที่ยวชมไซต์24อยู่พอดร.คาร์เวอร์รู้นะครับก็เลยรีบไปที่เกิดเหตุพร้อมกับหน่วยรักษาความปลอดภัยโดยทันทีซึ่งหน่วยรักษาความปลอดภัยเนี่ยที่ได้ไปถึงก่อนนะครับพยายามควบคุมตัว SCP-1048A ไว้แต่มันเนี่ยร้องเสียงแหลมซึ่งทำให้ทุกคนเนี่ยที่อยู่ในรัศมี10 เมตรนะรู้สึกปวดตาและหูอย่างมากอันนี้เนี่ยคือระยะ10 เมตรนะครับแต่คนที่อยู่ระยะ5 เมตรเนี่ยหนักเลยเขาบอกว่าคนที่อยู่ระยะ5 เมตรเนี่ยมีสิ่งที่เหมือนหูนะครับหูของคนเนี่ยงอกมาบริเวณทั้งตัวเลยนะครับปกคลุมไปทั้งทั่วร่างกายในระยะเวลาเพียงแค่20 วินาทีเท่านั้น
ทุกคนที่มีอาการนี้นะครับจะเสียชีวิตลงภายใน3 นาทีต่อมาเลยทำให้เขาเนี่ยต้องเสียบุคลากรไปทั้งหมด3 คนรวมถึงหน่วยรักษาความปลอดภัยทั้งหมดเลยนะครับซึ่งผลการชันสูตรเนี่ยบอกว่าเกิดจากการที่พวกเขาเนี่ยขาดอากาศหายใจนั่นเองเพราะมีใบหูเนี่ยจำนวนมากเกินที่งอกในปากและหลอดอาหารพอไอหมี2 ตัวนี้หนีรอดจากหน่วยความรักษาความปลอดภัยมาได้นะครับมันทั้งคู่เนี่ยก็ยังคงหนีต่อไปเรื่อยๆในองค์กรนะครับหาที่แอบไปแบบเรื่อยๆนะแล้วก็ยังจับมันไม่ได้นะครับขณะมีการพบเห็นตามกล้องวงจรก็เหอะนี่มันหมีโหดแหกคุกกันชัดๆเลยนะหลังจากที่ได้เกิดเหตุการณ์เมื่อกี้ไปนะครับคนในองค์กรก็ยังเห็นนักวิจัยบางคนเนี่ยหูขาดนะครับผมซึ่งเขาบอกว่ามันเนี่ยตัดไปตอนที่เขาเนี่ยหลับอยู่ช่วงนั้นเนี่ยก็เลยต้องใช้ระบบความปลอดภัยเพิ่มเพื่อป้องกันไอหมีโรคจิต2 ตัวนี้โดยเฉพาะเลยพอมีระบบความปลอดภัยขึ้นเนี่ยก็ทำให้ไม่มีใครหูขาดแล้วแต่พวกเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเอาจริงๆป่ะยังไงเนี่ย SCP-1048 มันก็สามารถหาหูจากที่อื่นได้อยู่ดีแหละมาดูตัวที่2กันบ้างนะครับตัวที่ได้รหัส SCP-1048-B นะครับถูกเจอครั้งแรกที่ในโรงอาหารนะครับในไซส์24นี่แหละไซส์เดียวกันเลยเขาบอกว่าลักษณะของมันเนี่ยจะเหมือนกับ SCP-1048 เหมือนเดิมเลยนะครับไอตัวนี้เนี่ยจะเหมือนยิ่งกว่าตัว SCP-1048-A อีกนะครับถ้ามองผ่านๆเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเป็นฝาแฝดกันเลยแต่การเคลื่อนไหวของมันเนี่ยจะแตกต่างกับ SCP-1048 ตัวธรรมดานะครับเพราะการเคลื่อนไหวของมันเนี่ยจะดูไม่เป็นธรรมชาติเลยและดูแบบกระตุกไปมานะครับแล้วก็มีคนสังเกตเห็นว่าตัวมันเนี่ยมีอะไรขยับอยู่ข้างในนะครับและบอกว่าเหมือน SCP-1048 เนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในนั้นตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าคิดไปเองหรือเปล่าเลยเข้าไปดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจมันก็หยุดเคลื่อนไหวจนกระทั่งตะเข็บของมันเนี่ยปรีออกมาทำให้เห็นสิ่งที่เหมือนกับมือของเด็กทารกยื่นออกมานักวิจัยหญิงคนหนึ่งถึงก็ต้องตกใจและกรี๊ดออกมานะครับ SCP-1048-B เนี่ยพอเห็นนักวิจัยสาวคนนั้นกรี๊ดมันก็ตอบสนองง่ายๆโดยการส่งเสียงเหมือนกับเด็กร้องไห้ซะเลยและก็วิ่งเข้าไปชุกดูเธอทำให้ได้รับบาดเจ็บภายในร่างกายนะครับพอเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยเห็นก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยเธอไว้ทันทีเธอเนี่ยอยู่ในสภาพที่สลบไปและเหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่อาจจะเล่าต่อได้นะครับเพราะว่ามันหดหู่เกินนะเอาแค่รู้สั้นๆง่ายๆว่ามือเด็กน้อยนั้นน่ะก็มีส่วนเกี่ยวกับนักวิจัยสาวคนนั้นด้วยและเขาก็บอกว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็ถูกปกปิดเป็นความลับจากผู้ที่รอดจากเหตุการณ์ครั้งนั้นทั้งหมดนะครับและเธอคนนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าไปรับการบำบัดจิตใจด้วยนะครับโอเคคราวนี้เนี่ยมาดู SCP-1048-C กันบ้างนะครับเขาบอกว่าก็ประโยคเดิมเลยนะครับเหมือนกับ SCP-1048 เป๊ะเลยเพียงแต่ว่าตัวของมันเนี่ยทำมาจากเศษเหล็กที่ขึ้นสนิมแล้วดร.คัฟเวอร์เนี่ยเจอ SCP-1048-C นะครับในช่วงที่กำลังเขียนรายงานเกี่ยวกับตัว SCP-1048-B ไปให้กับสภาซีโร่ไฟโดยดร.เนี่ยบอกว่าพอมันเนี่ยรู้ตัวว่าดร.คัฟเวอร์เนี่ยเห็นมันนะครับมันก็รีบหนีไประหว่างที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยพยายามจับตัวเจ้า SCP-1048-C นะครับมันเนี่ยได้หันกลับมาสู้ครับและเขาบอกว่าสู้กันแบบดุเดือดมากทำให้มีเจ้าหน้าที่เนี่ยหมดลมหายใจไปหลายนายเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีรายงานการพบเจอ SCP-1048-C อีกเลยนะครับและก็ไม่รู้ว่ามันเนี่ยยังอยู่ที่ไซส์24หรือเปล่าหรือว่าออกมาเที่ยวข้างนอกแล้วอันนี้ก็ไม่รู้นะครับส่วนที่มาของวัตถุดิบที่ SCP-1048 ใช้สร้างเนี่ยก็ยังคงถูกปกปิดเป็นความลับหลังจากที่ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดๆพวกนี้ขึ้นนะครับก็เลยทำให้เจ้าตุ๊กตาหมี SCP-1048 ตัวนี้เนี่ยขึ้นไปเป็นระดับคลาสเคเตอร์โดยทันทีนั่นเองนะครับ SCP-1048 เนี่ยก็หลายๆคนน่าจะพอรู้จักกันอยู่แล้วแหละผมว่านะแต่จะมีใครบ้างที่รู้จักกับเจ้า SCP-2295 บ้างมันน่าจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันสักเท่าไหร่นะครับลักษณะของมันเนี่ยจะคล้ายๆกับ SCP-1048 เลยแต่มีความแตกต่างกันแบบว่าเยอะเลยนะครับด้วยความที่มันเนี่ยมาทีหลังเลยทำให้คนในองค์กรเนี่ยค่อนข้างที่จะระแวงมันเพราะด้วยลักษณะของมันที่คล้ายกับ SCP-1048 นั่นเองเรื่องราวของ SCP-2295 จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันมีอยู่วันหนึ่ง
นักโทษคลาสดีนะครับรหัส D7894 โดนลูกหลงขณะที่นักวิจัยเนี่ยกำลังทดลองบางอย่างแต่แล้วก็ได้มีตุ๊กตาหมีตัวหนึ่งวิ่งออกมาจากไหนก็ไม่รู้พุ่งเข้าไปหานักโทษคนนั้นมีไอหมีบ้านั้นออกมาอาละวาดแถวนี้นักโทษนายรอแป๊บนึงเดี๋ยวฉันไปตามเจ้าหน้าที่มาให้จัดการพอนักวิจัยกลับมานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือนักโทษชายคนนั้นเนี่ยได้ถูกรักษาบาดแผลให้หายแล้วและเจ้าตุ๊กตาหมีตัวนั้นเนี่ยกำลังกอดแขนเขานะครับทำท่าทางเหมือนกับกำลังแบบโอ้หายไวๆนะแบบนี้อยู่นะครับโดยตุ๊กตาหมีตัวนี้เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับ SCP-1048 เป๊ะเลยนะครับแต่มีความอ่อนโยนและชอบช่วยสิ่งที่มีชีวิตด้วยมันคือ SCP-2295 ลักษณะของ SCP-2295 นะครับเป็นตุ๊กตาหมีแบบตัดเย็บที่เหมือนเอาเศษผ้าหลายๆชิ้นเนี่ยมาประกอบกันตั้งแต่หัวไปถึงเท้าขนาดของตัวมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ18นิ้วนะครับและจะอัดแน่นไปด้วยใยสังเคราะห์กับฝ้ายเขาบอกว่าวิธีการสังเกต SCP-2295 เนี่ยง่ายๆเลยนะครับคือในตัวของหมีตัวนี้เนี่ยจะเป็นการใช้เศษผ้าตัดสลับไปมาหลายๆสีบนตัวของมันนะครับและอีกหนึ่งอย่างที่สังเกตได้นั่นก็คือเข็มกัดรูปหัวใจเป็นรูปหัวใจที่แบบว่าหัวใจจริงๆเลยอ่ะโดยเข็มกัดนั้นเนี่ยจะอยู่บริเวณหน้าอกด้านซ้ายนะครับแล้วก็จุดสังเกตอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือเขาเนี่ยจะมีโบพันอยู่ที่รอบคอนะครับเป็นผืนสีน้ำตาลพอเจ้าหน้าที่เนี่ยลองเอาเจ้า SCP-2295 เนี่ยไปสแกนดูนะครับทำให้เห็นว่าข้างในนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยนอกจากใยผ้าเท่านั้นเองนะครับคือเรียกได้ว่าข้างในเนี่ยเหมือนกับตัว SCP-1048 เลยนะครับคือสแกนเข้าไปเนี่ยไม่มีอะไรเลยนอกจากใยผ้า SCP-2295 เนี่ยจะเข้าสู่สภาพทำงานก็ต่อเมื่อมีมนุษย์เนี่ยที่ได้รับความเสียหายแบบสาหัสเลยนะอยู่ในระยะประมาณ2 เมตรเขาบอกว่าถ้าหากมีเป้าหมาย2 คนขึ้นไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับ SCP-2295 เนี่ยก็จะเลือกเป้าหมายที่มีอายุน้อยกว่าเสมอโดย SCP-2295 เนี่ยจะเอากรรไกรด้ายขาวและเข็มเย็บผ้าเนี่ยออกมาจากปากนะครับแล้วใช้ผ้าจากตัวเองเนี่ยที่แบบว่าปะเต็มตัวของเขาเนี่ยมาทำเป็น SCP-2295-1 SCP-2295-1 เนี่ยคือของตัดเย็บเลียนแบบอวัยวะต่างๆของผู้บาดเจ็บนะครับสมมติว่ามีคนเนี่ยแขนขาดใช่ไหมมันก็จะเอาด้ายเข็มผ้าของมันเนี่ยมาตัดเย็บให้เป็นส่วนหนึ่งของแขนเพื่อที่จะมาเชื่อมต่อติดกันแต่เขาบอกว่าระหว่างที่ช่วยรักษาอยู่เนี่ยคนที่บาดเจ็บนะครับจะสลบพอรักษาหายแล้วเนี่ยเขาก็จะฟื้นขึ้นมาพร้อมกับแขนที่ถูกเย็บติดด้วย SCP-2295-1 ถึงแม้มันจะแปลกๆแต่ก็ใช้งานได้เขาบอกว่าการรักษาของมันเนี่ยเป็นเหมือนกับการเสียสละร่างกายตัวเองด้วยนะแต่เจ้าตุ๊กตาหมีเนี่ยบอกว่าไม่เป็นอะไรเพราะว่าผ้าที่อยู่ตามร่างกายเนี่ยจะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นวันละ1 กรัมนอกจากนี้เนี่ยเจ้าตุ๊กตาหมี SCP-2295 ตัวนี้เนี่ยก็ยังได้รักษานักโทษอีกหลายๆคนถึงร่างกายจะดูแปลกๆนะครับแต่ก็สามารถรักษาได้แหละแต่แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่ SCP-2295 เนี่ยไม่สามารถช่วยชีวิตคนคนหนึ่งไว้ได้นะครับมันเนี่ยถึงกับแบบนั่งเสียใจไปเป็นวันเลยทำให้นักโทษคลาสดีเนี่ยที่เห็นเจ้าตุ๊กตาหมีตัวนี้เนี่ยดูซึมๆเลยเข้าไปแล้วก็ไปโอบกอดปลอบโยนว่าไม่เป็นไรนะคนเราอ่ะมันก็ผิดพลาดกันได้บ้างดูสิว่าเองเนี่ยได้รักษาใครต่อใครไว้มากมายเลยไม่ต้องเสียใจไปเจ้าตุ๊กตาหมีตัวนี้ที่ได้แต่ปลอบโยนแต่คนอื่นๆนะครับวันนี้เนี่ยตัวของเขาเองถูกปลอบโยนทำให้มันเนี่ยรู้สึกว่ามีค่าและกลับมาล่าเริงอีกครั้งหนึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยลองไปถามที่มาที่ไปของเจ้า SCP-2295 ตัวนี้นะครับมันเนี่ยก็บอกหมดเลยนะว่าเกิดขึ้นอะไรบ้างซึ่งต่างกับเจ้า SCP-1048 เลยที่แกล้งแอปว่าอธิบายไม่ได้แต่ว่ารูปได้นะ SCP-2295 เนี่ยอธิบายว่าฉันเนี่ยจำไม่ค่อยได้เท่าที่จำได้คือในคืนวันนั้นอยู่ๆฉันก็ลืมตาขึ้นมาก็มีมือเท้าที่เล็กและนุ่มโดยข้างหน้าเนี่ยมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังล้มอยู่สภาพบ้านของเขาเนี่ยไฟไหม้ทั่วบ้านฉันอยากจะไปช่วยเขาแต่ขนาดของตัวฉันเนี่ยมันเล็กนิดเดียวจะดึงจะลากก็ไม่ไหวทำได้แค่เอาตัวเองเนี่ยไปทับเด็กคนนั้นไว้ถึงแม้ว่าตัวของฉันเนี่ยจะเล็กมากก็ตามหลังจากนั้นก็มีคนมาดับไฟบ้านนี้และเอาตัวฉันมาที่นี่ซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นในตอนนี้เนี่ยเขาจะเป็นยังไงแต่ก็ไม่ได้ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
เชื่อไปซะทีเดียวเหมือนกับตอนที่ฟัง SCP-1048 เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็เหมือนเคยมีแผลในใจกันนะพวกเขาก็เลยไปตรวจสอบตามที่เจ้า SCP-2295 บอกเพราะพวกเขาเนี่ยกลัวว่ามันจะแต่งเรื่องมาเหมือนกับ SCP-1048 อีกหรือเปล่าหลังจากที่ได้ตรวจสอบเสร็จเนี่ย SCP-2295 ก็ได้อยู่ในคลาสเซฟหรือเป็นตัวที่ปลอดภัยนั่นเองพอ SCP-2295 เนี่ยได้อยู่ที่องค์กรได้เป็นระยะเวลา2 เดือนนะครับก็มีจดหมายสีแดงมาส่งให้กับเขาข้างในจดหมายนั้นเนี่ยได้เขียนไว้ว่าถึงทอมมี่ในบางครั้งมีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะสามารถรักษาให้หายได้รักนะจากคุณยายเรียกได้ว่าเป็นตุ๊กตาหมีกันทั้ง2 ตัวแต่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยอีกตัวเนี่ยแกล้งทำดีเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยตายใจจากความน่ารักของมันพอทุกคนตายใจมันก็ทำร้ายแล้วก็หนีไปนะครับไปไหนก็ไม่รู้ส่วนอีกตัวเนี่ยวิ่งเข้าใส่โดยที่ไม่สนใจสิ่งรอบข้างที่แบบเป็นติดลบนะครับขอแค่ว่าเขาเนี่ยได้ช่วยคนที่อยู่ต่อหน้าเขาเนี่ยแค่นั้นก็พอต่อให้ต้องเสียสละตัวเองก็ยอมซึ่งถ้าพูดในมุมมองของคนนะครับเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บอกได้ว่าอย่าตัดสินคนที่ภายนอกบางครั้งเนี่ยคนที่เขาทำดีก็เพราะว่าเขาเนี่ยดีจริงๆแต่บางคนเนี่ยก็ทำดีเพื่อคาดหวังอะไรบางอย่างเท่านั้นเองและนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของ SCP ทั้ง2 ตัวด้วยกันนะครับทั้ง SCP-1048 และ SCP-2295 นะครับเป็นเรื่องราวที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในตอนต่อไปเนี่ยจะเป็น SCP ตัวไหนกันนี่สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ